าถามว่าตอนอ่านบทรู้สึกยังไงก็ยังรู้สึกว่า Universal Design คืออะไรต้องขอบคุณผู้ชมตัวนักแสดงเองแล้วก็ด้วยตัวซีรีส์เองนะคะถ้าให้มันทำงานโดยที่ไม่มีคนสนใจมันจะไม่ถูกเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ศาสตร์ทุกอย่างที่เป็นศิลปะที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้สำหรับน้ำตาลทำให้มนุษย์บนโลกใบนี้มีชีวิตมากขึ้นไม่รู้ว่านะตอนนี้พลูโตทำงานไปถึงตรงไหนแล้วสิ่งที่ไม่อยากให้เป็นเลยคือไม่อยากให้เป็นเพียงแค่กระแสนอกเหนือจากการเป็นนักแสดงในอนาคตสิ่งที่น้ำตาลอยากจะเป็นก็คือเป็นคุณครูสอนการแสดงใช่ก็น่าจะสนุกมากๆเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ต้องยอมแล้วว่าเขาเก่งกว่ารุ่นพวกเราเยอะมากในฐานะครูที่เป็น Gen Y ก็อาจจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวให้น้องฟิล์มตอบก่อนดีกว่าสำหรับฟิล์มรู้สึกว่าเจ๋งคำแรกที่เข้ามาในหัวเลยคือเจ๋งดีแล้วก็สำหรับฟิล์มที่เป็นนักแสดงที่แค่ถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครเฉยๆไม่ได้มีประเด็นทางสังคมใช่ประเด็นที่แตกต่างจากเรื่องอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะที่มีเพิ่มเข้ามาที่เราคิดว่ามันมีมากกว่ารักโลภโกรธหลงอะไรที่มันกำลังทำงานกับผู้อื่นได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะฟิล์มรู้สึกว่าไม่เคยเห็นแล้วก็ถ้าฟิล์มไม่มาเป็นนักแสดงหรือว่าถ้าฟิล์มไม่ได้รับบทนี้ฟิล์มก็จะไม่รู้ว่ามีคำว่า universal design อยู่มันควรค่าแก่การที่แบบให้คนอื่นรู้สู่สังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็เสริมที่น้องฟิล์มบอกก็คือประเด็นในเรื่องของการใช้ชีวิตของคนพิการในสังคมแล้วก็มีในเรื่องของ Universal Design ที่เพิ่มขึ้นมามันทำให้พลูโตมีเสน่ห์ที่แตกต่างจากเรื่องอื่นๆในฐานะนักแสดงน้ำตาลมองว่าเราทั้งสองคนได้ไปพบโลกอีกใบหนึ่งที่ใครหลายๆคนรวมถึงเราสองคนเนี่ยยังไม่รู้ถ้าถามว่าตอนอ่านบทรู้สึกยังไงตอนนั้นก็ยังรู้สึกว่าตั้งคำถามว่า Universal Design คืออะไรแต่รู้ว่าเรากำลังจะเล่าอะไรผ่านพลูโตซึ่งตอนที่เราได้ไปเข้าใจแล้วก็รู้จัก Universal Design จริงๆก็คือตอนที่เราได้ไปเวิร์กช็อปกับพี่ทัฟฟี่ที่เป็นคนพิการทางการมองเห็นเราถึงได้รู้ว่าชีวิตของคนพิการเนี่ยเขาเป็นคนธรรมดาเหมือนเราเลยแต่มันจะยากถ้าจะต้องใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยซึ่งเราถ้าพูดกันแบบตรงๆเลยคือประเทศเรายังมีความรู้ในเรื่องของ Universal Design ที่ไม่มากรวมถึงเราสองคนมันยังไม่เป็นวงกว้างใช่ยังไม่เป็นวงกว้างคนยังไม่รู้จักแล้วก็เข้าใจในเรื่องนี้มากนักซึ่งพอเราได้ไปถึงสถานที่จริงๆอย่างใน EP 2 ที่ทุกคนได้เห็นกันมันก็ทำให้เราได้เห็นเลยว่าอ๋อถ้าเราไม่ได้มีโอกาสมาทำตรงเนี้ยเราไม่มีทางรู้เลยเพราะว่าเราเป็นคนตามองเห็นอย่างปกติเราไม่มีทางรู้เลยว่าเบลบ็อกที่ถูกขวางด้วยสิ่งกีดขวางหรือมีป้ายบอกทางที่กำลังเหลื่อมออกมาแล้วทำให้ผู้พิการอาจจะได้รับอุบัติเหตุซึ่งมันก็ต้องขอบคุณพลูโตที่ทำให้เหมือนว่าเราได้มีโอกาสที่จะมาใช้สื่อตรงนี้ในการสื่อสารกับผู้คนเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจการใช้ชีวิตของคนพิการมากยิ่งขึ้นค่ะเปลี่ยนเร็วกว่าที่คิดไว้เยอะมากแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ชมเพราะว่าลำพังด้วยตัวนักแสดงเองแล้วก็ด้วยตัวซีรีส์เองอะค่ะถ้าให้มันทำงานโดยที่ไม่มีคนดูหรือว่าไม่มีคนสนใจมันจะไม่ถูกเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ใช่ค่ะก็เหมือนกับว่าเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเรากำลังจะเล่าแล้วก็กำลังจะเปลี่ยนสังคมอย่างไรผ่านศิลปะการแสดงแต่คนดูเป็นเหมือนแรงกระเพื่อมลูกใหญ่ที่ทำให้สังคมได้เข้าใจแล้วก็เห็นถึงเรื่องนี้ซึ่งก็ต้องขอบคุณทางหน่วยงานมากๆที่เข้าช่วยเหลือเข้าแก้ไขในส่วนที่ผิดพลาดไปแล้วให้มันดีขึ้นซึ่งน้ำตาลมองว่าในส่วนที่ผิดพลาดไปแล้วอ่ะเราขอไม่พูดถึงแล้วกันคือบนโลกใบนี้มันมีอะไรที่รวมถึงตัวเราเองในอดีตเราก็คงจะเคยแบบทำอะไรผิดพลาดแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือปัจจุบันน่ะเรากำลังจะเดินต่อไปด้วยกันยังไงอะไรที่มันผิดพลาดสังคมจะช่วยกันแก้ยังไงให้มันน่าอยู่มากยิ่งขึ้นมากกว่าค่ะ
คือสำหรับน้ำตาลนะน้ำตาลอย่างน้ำตาลเรียนด้านศิลปะการแสดงมาโดยตรงอย่างน้องฟิล์มเขาก็จะมีศิลปะของเขาในการวาดรูปหรือดนตรีที่เขาชอบศาสตร์ทุกอย่างที่เป็นศิลปะที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้สำหรับน้ำตาลทำให้มนุษย์บนโลกใบนี้มีชีวิตมากขึ้นทำให้เราได้รู้สึกถึงจิตวิญญาณถึงความรักถึงความโกรธถึงความเกลียดมันเหมือนกับว่าศิลปะมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็มีทั้งข้อเสียอยู่ที่ว่าเราจะเสพมันอย่างไรแต่สำหรับน้ำตาลศิลปะช่วยเยียวยาทุกคนบนโลกค่ะสำหรับฟิล์มก็คิดเห็นเหมือนของพี่น้ำตาลแล้วก็เริ่มกลับมาตั้งคำถามที่ตัวเองคือหนึ่งคือศิลปะคือความชอบของฟิล์มแล้วเราจะส่งต่อความชอบอย่างนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมยังไงซึ่งในฐานะนักแสดงก็เห็นได้ในเรื่องของพลูโตแล้วว่ามันสามารถช่วยขับเคลื่อนสังคมได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าในส่วนของตัวเองก็คงจะหาสิ่งที่ส่งต่อให้ผู้คนเป็นประโยชน์ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยสำหรับน้ำตาลเองที่คลุกคลีกับวงการบันเทิงมาประมาณ10 ปีรู้สึกว่าวงการบันเทิงไทยทำงานกันอย่างแข่งขันทำงานกันอย่างหนักเพื่อที่จะสื่อสารอะไรไปถึงคนดูสื่อสารอะไรไปถึงสังคมในปัจจุบันหลายๆหน่วยงานเริ่มมีการสนับสนุนสื่อในวงการบันเทิงไทยมากยิ่งขึ้นสิ่งที่อยู่กับเราเลยก็คือผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมเราสำหรับน้ำตาลมันเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ใครหลายๆคนเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของศิลปะในหลายๆแขนงหนึ่งในนั้นคือวงการบันเทิงไทยที่กำลังเป็นเหมือนตัวช่วยในการสื่อสารไปถึงคนดูทุกเจเนอเรชันให้ได้รับรู้ถึงวิธีการมันเหมือนกับว่าสมมุติว่าเราจะบอกอะไรต่อคนดูเนี่ยแต่วิธีการด้วยเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนกลยุทธ์ที่ใช้ละครในการสื่อสารถึงข้อดีข้อเสียสิ่งที่จะเกิดขึ้นหมายถึงว่าให้ละครเป็นสื่อกลางระหว่างหน่วยงานและคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสำหรับน้ำตาลเองก็รู้สึกว่าตัวเราเองนอกจากที่จะเป็นนักแสดงแล้วในฐานะคนธรรมดาคนในสังคมและเป็นเหมือนกับผู้ชมที่ไม่ใช่แค่เราดูพลูโตแต่เราดูเรื่องอื่นๆแล้วเรารู้สึกว่าซีรีส์หรือละครไทยกำลังทำงานกับผู้คนในสังคมเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนดูแล้วเราก็เป็นนักแสดงด้วยเราอยากจะสนับสนุนให้วงการบันเทิงไทยเนี่ยไปได้ไกลแล้วก็ไปได้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะที่อย่างเรื่องพลูโตเราจะเห็นได้ว่าเรามีอินเตอร์แฟนกันค่อนข้างเยอะมากๆไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยอะไรเงี้ยก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังที่กำลังทำงานอย่างหนักในสายงานนี้ก็อยากจะให้ทุกคนดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองที่ได้มาทำงานในสายที่ตัวเองรักแล้วก็สิ่งที่เรารักมันสามารถสื่อสารแล้วก็เปลี่ยนสังคมได้ค่ะของน้องฟิล์มก็ถ้าเสริมจากพี่น้ำตาลก็ดีใจที่อาชีพที่เราได้ทำมันจะทำให้คำว่าวงการบันเทิงมากกว่าคำว่าบันเทิงหมายถึงว่าผู้รับได้อะไรกลับไปมากกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะมากกว่าความสนุกมากกว่าที่ผ่านๆมาค่ะใช่เพราะว่าเหมือนกับเราได้อ่านฟีดแบ็กของแฟนคลับอะแล้วเรารู้สึกดีใจเหลือเกินที่เขาบอกว่าเขาไม่เคยเปิดใจให้กับสื่อละครไทยหรือว่าเคยดูแล้วก็ปิดใจไปแล้วเขารู้สึกว่าการที่เขาได้กลับมาดูเนี่ยมันทำให้ชีวิตเขามันมีความหมายหรือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันไปทำงานในเชิงบวกกับชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับน้ำตาลนอกเหนือจากการเป็นนักแสดงในอนาคตสิ่งที่น้ำตาลอยากจะเป็นก็คือเป็นคุณครูสอนการแสดงน้ำตาลรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่น้ำตาลรักถ้าอยู่ไปเรื่อยๆอีก30นี้ก็จะคงเป็นครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เราได้ทำงานกับศิลปะการแสดงตรงนี้ซึ่งถ้าจะให้ทิ้งไปเลยเนี่ยก็คงรู้สึกว่าเสียดายซึ่งก็คิดว่าในอนาคตถ้าน้ำตาลจะทำงานไปช่วยเหลือสังคมได้ยังไงน้ำตาลคงเจาะเป้าหมายไปที่เยาวชนที่กำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในสังคมไม่ใช่แค่ศิลปะการแสดงไม่ใช่น้ำตาลไม่ได้หมายความว่า
ทุกคนจะต้องมาเป็นนักแสดง ทุกคนจะต้องมาเป็นศิลปิน แต่หนึ่งในนั้นเยาวชนจะต้องเติบโตมาด้วยการที่รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง รู้จักตัวเองมากพอ และมีเอมพัตตีต่อเพื่อนร่วมโลกเขาจะต้องรู้ว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยไม่ได้ต่างจากตัวเอง หมายถึงว่าเข้าใจตัวเองมากพอแล้วเนี่ยเขาต้องเข้าใจผู้อื่นด้วย นั่นคือสิ่งที่น้ำตาลได้รับในฐานะการเป็นนักแสดงเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเราส่งออกอย่างเดียวแต่ศิลปะเยียวยาตัวเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือหลายๆคนหรือเยาวชนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักตัวเองหรืออาจจะไม่รู้จักเท่าทันอารมณ์ตัวเองมันจะมีศาสตร์บำบัดซึ่งอันนั้นน้ำตาลต้องไปเรียนเพิ่มซึ่งอันนี้จะมาในเชิงของนักจิตวิทยาแต่ถ้าในสิ่งที่น้ำตาลทำได้มันคือการเวิร์กช็อปหรือที่เขาเรียกกันว่าละครสร้างสรรค์เข้าไปในชุมชนเข้าไปในโรงเรียนหรือเข้าไปในหน่วยงานต่างๆที่ศิลปะจะไปช่วยเยียวยาทุกๆคนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่คิดว่าถ้ามีโอกาสแล้วก็เป็นความท้าทายใหม่ๆนอกเหนือจากการเป็นนักแสดงก็คงจะเป็นคุณครูสอนศิลปะการแสดงค่ะค่ะ เป็นลูกศิษย์ค่ะ ไปช่วยกัน เป็นลูกศิษย์สำหรับฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มเป็นแค่มนุษย์ตัวเล็กๆที่แบบไม่อาจเปลี่ยนแปลงสังคมได้ แต่ก็คงคิดว่าอะไรที่พอจะแบ่งปันได้หรืออะไรที่พอจะส่งต่อพลังงานดีๆได้สู่ผู้คนเนี่ยค่ะก็จะทำในหนทางที่มันพอจะเป็นไปได้ เพราะคิดว่าสิ่งที่มันเล็กน้อยที่เริ่มจากเราอะไรเงี้ยค่ะวันหนึ่งมันอาจจะใหญ่โตได้ในอนาคตสักวันหนึ่งอาจจะเป็นศิลปะบำบัดก็ได้ของฟิล์มวาดรูป ใช่ใช่ของฟิล์มนะฟิล์มก็เคยคิดเหมือนกันว่าเรื่องของจริงๆฟิล์มอยากเป็นครูสอนเรื่องการวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันช่วยมันก็ช่วยเรื่องสมาธิใช่เรื่องสมาธิเรื่องการเยียวยาจิตใจอะไรเงี้ยซึ่งมันจริงมากๆมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งไม่รู้ว่านะตอนนี้พลูโตทำงานไปถึงตรงไหนแล้วแต่สิ่งที่ไม่อยากให้เป็นเลยคือไม่อยากให้เป็นเพียงแค่กระแสพี่เชื่อว่าพลูโตจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ทุกคนจะดูแล้วกลับไปตระหนักมากยิ่งขึ้นว่าการทำงานผ่านสื่อตรงนี้จะต้องทำอย่างละเอียดจะต้องทำอย่างมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นตอนนี้ผู้ชมคนดูทุกท่านฉลาดมากในการเสพสื่อฉลาดมากในการวิเคราะห์ฉลาดมากในการดูละครอย่างเท่าทันในสิ่งที่ดีเทลอย่างเราจะเห็นได้ว่าพลูโตใส่ดีเทลผ่านตัวบทไว้เยอะมากๆเพราะฉะนั้นน้ำตาลเชื่อว่าหลังจากนี้หลายๆสื่อที่กำลังจะทำผลงานชิ้นหนึ่งออกมาจะพลูโตเหมือนเป็นแรงกระเพื่อมหนึ่งที่จะทำให้ไม่มีใครอยากจะดูถูกคนดูอีกต่อไปสำหรับน้ำตาลนะคะจริงก็คิดเห็นตรงกันกับแต่ว่าพี่น้ำตาลสำหรับพี่นะที่ถามว่ามันจะเป็นแค่กระแสที่มาแล้วผ่านไปหรือเปล่าถ้าตอบแบบว่าตามแฟกต์ไม่โลกสวยเลยก็คือเทรนด์ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นอาจจะอยู่นานอาจจะอยู่แป๊บเดียวหรืออาจจะอยู่นานมากหน่อยแต่จะไม่มีเทรนด์ไหนที่จะอยู่ตลอดไปเพราะว่าโลกโซเชียลหรือโลกทั้งโลกเรามีหลายๆประเด็นที่ทำให้ผู้คนในสังคมเนี่ยได้ถกเถียงกันทุกๆวันแต่น้ำตาลเชื่อว่าสิ่งที่จะยังอยู่ตลอดไปคือคุณค่าของพลูโตที่ทุกคนจะไม่มีทางลืมยกตัวอย่างเช่นดูภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ณวันนี้น้ำตาลโตขึ้นปีนี้29ปีต่อไป30หรือปีที่40แฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะยังอยู่คุณค่าของแฮร์รี่พอตเตอร์จะยังอยู่ต่อให้กระแสณตอนนั้นไม่ได้เป็นกระแสหรือไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่แฮร์รี่พอตเตอร์จะบูมขึ้นมาแต่แฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะอยู่แบบนั้นตลอดไปสำหรับน้ำตาลเองมองว่าพลูโตก็จะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราได้สร้างคุณค่าร่วมกันผ่านพลูโตในช่วงเวลาช่วงเวลาหนึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ตลอดไปแต่แค่กระแสและเทรนด์ณตอนนี้พลูโตได้ทำงานและเปลี่ยนสังคมในช่วงเวลาหนึ่งได้สำหรับน้ำตาลมันเป็นอะไรที่เพียงพอแล้วแต่ถ้าวันหนึ่งกระแสของพลูโตจะไปทำงานอีกครั้งในอนาคตมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆแต่ถ้าพลูโตสามารถเปลี่ยนสังคมสามารถสร้าง universal design ได้แล้วถ้าวันหนึ่งกระแสมันจะผ่านไปสำหรับน้ำตาลมองว่าเราได้เปลี่ยนให้การใช้ชีวิตของ
ผู้พิการของคนพิการได้ดีขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเทรนด์หรือกระแสต่อๆไปก็ควรจะมาแทนที่ตรงนี้ค่ะใช่ก็น่าจะสนุกมากๆเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ต้องยอมแล้วว่าเขาเก่งกว่ารุ่นพวกเราเยอะมากก็คงในฐานะครูที่เป็น Gen Y ก็อาจจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเข้าหาเด็กรุ่นใหม่เพราะว่าตอนที่น้ำตาลได้มาเป็นเขาเรียกอะไรได้เรียนปริญญาโทน้ำตาลถึงได้รู้ว่าคนที่จะต้องปรับจะต้องเป็นคุณครูที่ต้องปรับเข้าหาเด็กในแต่ละเจนจะต้องไม่มีการเขาเรียกอะไรเนื้อหาจะยังเหมือนเดิมแต่วิธีการจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองมากๆต้องมีเหตุและผลในการกระทำเสมออะไรเงี้ยเด็กแต่ละเจนเบต้าก็คงจะเป็นรุ่นใหม่ที่เราก็ยังจะต้องค้นหาเขาอีกว่าเขามีความสนุกแล้วก็กำลังจะใช้ชีวิตได้อย่างซ่าแค่ไหนในสังคม เพราะฉะนั้นศิลปะก็จะไปทำให้เขาได้รู้จักตัวเองและรู้จักผู้อื่นมากยิ่งขึ้นมีเอมพัตตี้ ใช่ค่ะเอมพัตตี้สำคัญมากๆนี่สำคัญกับทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะซึ่งก็เป็นเรื่องน่ากังวลซึ่งสำหรับน้ำตาลก็ยังยืนยันคำเดิมว่าศิลปะจะยังช่วยพวกเขาได้ในแน่นอนในอนาคตค่ะโอเคถ้างั้นพี่ก็เดาว่าก็คงจะอีกไม่นานใช่ไหมคะที่พี่อาจจะได้เห็นใช่ค่ะก็คิดว่าน้องสองที่จะออกมาทางนี้ก็ถ้าถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าหัวโขนเราจะต้องเปลี่ยนไปในอีกทิศทางหนึ่งที่ไม่ได้มาอยู่หน้าม่านหน้าฉากแล้วอะไรเงี้ยก็ณวันนั้นก็คงจะได้เห็นน้ำตาลในฐานะครูสอนการแสดงค่ะแต่ว่าหลังจากนี้ก็คงจะต้องไปคือการเป็นครูเนี่ยไม่ได้สามารถเป็นง่ายๆไม่ได้หมายถึงว่าเป็นนักแสดงแล้วมีความรู้แล้วจะไปเป็นครูสอนการแสดงศาสตร์การแสดงเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่หลังจากที่จะทำให้เด็กทุกคนเข้าใจตัวเองและเข้าใจผู้อื่นมากพอก่อนที่เขาจะได้เข้ามารับบทบาทในฐานะตัวละครแต่ละตัวเพราะฉะนั้นเขายังจะต้องแบบว่ามันก็จะมีbasic acting ที่รู้จักตัวเองยอมรับข้อดีข้อเสียต่างๆเนี่ยก่อนที่เขาจะต้องมาเป็นนักแสดงที่ดีและมีคุณภาพอะไรมันก็จะเป็นตามสเต็ปไปซึ่งณวันนั้นก็คงจะต้องไปหาวัตถุดิบอีกมากมายเพื่อที่จะไปส่งต่อให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ค่ะสามารถทำได้ค่ะแต่หมายถึงว่าอาชีพหลักน้ำตาลวันนี้คือนักแสดงแต่อาชีพหลักในอนาคตต่อไปคงจะเป็นครูสอนการแสดงแต่ถ้าวันหนึ่งมีคนยังให้โอกาสเราได้มาโลดแล่นในฐานะนักแสดงเล่าเรื่องผ่านตัวละครก็ยินดีมากๆเลยค่ะแล้วก็สามารถที่ทำงานทางสังคมไปด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะยินดีค่ะฝากตัวเป็นลูกศิษย์อย่างเดียวเลยเพราะฟิล์มรู้สึกว่าคือหนึ่งเลยคือฟิล์มไม่ได้เรียนทางด้านนี้โดยตรงฟิล์มยังคงอาศัยประสบการณ์แล้วก็โอกาสที่ได้รับแล้วก็เต็มที่กับทุกๆงานอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าจริงๆตัวเองยังไม่ได้แบบเก่งขนาดที่ส่งต่อให้ใครได้แต่ก็จะพยายามพัฒนาตัวเองในสิ่งที่เราถนัดเผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมในสักวันหนึ่งขอบคุณมากค่ะค่ะขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะ